ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาอันกว้างใหญ่มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้นข้าวเด็กชายต้นข้าวมีอายุเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นแต่ทว่าต้นข้าวนั้นเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดและร่าเริงสดใสเขาเป็นที่รักของพ่อแม่และผู้คนในหมู่บ้านเนื่องจากความน่ารักของเขานั่นเองต้นข้าวมีเพื่อนที่รู้ใจและสนิทสนมกับเขามากที่สุดเพื่อนของเขามีชื่อว่าปลาทูเป็นลาหนุ่มที่แข็งแรงและฉลาดมันเป็นเพื่อนเล่นกับต้นข้าวมาตั้งแต่ต้นข้าวยังเล็กๆความสามารถพิเศษของปลาทูที่ทำให้มันไม่เหมือนลาตัวอื่นๆก็คือเจ้าปลาทูสามารถฟังและพูดภาษามนุษย์ได้ต้นข้าววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีวันนี้พ่อของข้าให้ข้าเฝ้าบ้านนะสิเพราะว่าพ่อจะไปทำธุระกว่าจะกลับก็คงค่ำๆโน่นว่าอดดูสาวๆเลยข้ากะว่าจะไปแอบดูสาวๆที่คุ้มโน้นสักหน่อยฮั่นแน่แสดงว่าเจ้าเป็นหนุ่มแล้วสินะแล้วทำไมข้ายังเด็กดูเลยล่ะฮ่าสองเพื่อนซีคุยกันอย่างสนุกสนานปกติแล้วทั้งสองจะพากันออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านหรือพากันไปหาปลาที่ลำห้วยกลางทุ่งแต่วันนี้พ่อกับแม่ของต้นข้าวไม่อยู่จึงให้ลูกชายช่วยเฝ้าบ้านต้นข้าวได้ลาตัวนี้มาจากหญิงชราผู้หนึ่งซึ่งได้เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้ในตอนนั้นนางหิวน้ำและกำลังอ่อนเพลียพอได้พบกับต้นข้าวที่กำลังวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งจึงได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนางขอน้ำและอาหารจากต้นข้าวหนุ่มน้อยก็มีน้ำใจนำอาหารและน้ำที่เขาห่อมาจากบ้านแบ่งปันให้หญิงชราคนนั้นไปหญิงชราจึงได้มอบปลาที่นางจูงมาให้กับต้นข้าวเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่เด็กชายนั้นให้ข้าวและอาหารกับเธอลาจึงเป็นเพื่อนใหม่และเขาก็ตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าปลาทูแท้จริงแล้วหญิงชราคนนั้นก็คือนางฟ้าจำแรงกายลงมาเพื่อทดสอบผู้คนนางจะเดินทางไปทั่วทุกมุมเมืองและทั่วทุกหมู่บ้านเพื่อเฟ้นหาบุคคลพิเศษเพื่อจะมอบของพิเศษให้และบททดสอบในครั้งนี้ต้นข้าวก็สอบผ่านและของวิเศษที่นางฟ้ามอบให้เด็กชายคนนี้ก็คือเจ้าลาตัวนี้นั่นเองต้นข้าวและปลาทูมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอในทุกๆเช้าต้นข้าวจะพาปลาทูไปเลาะเล็มหญ้าที่กลางทุ่งรอบๆหมู่บ้านปลาทูเจ้ากินเยอะๆนะเจ้าจะได้แข็งแรงและอยู่เป็นเพื่อนข้านานๆหญ้าอ่อนมันอร่อยมากเลยนะข้าจะกินให้พุงกลางเลยเจ้าปลาทูเลาะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆและมันเลือกกินเฉพาะหญ้าที่ยังไม่แก่มากเพราะทุ่งหญ้าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มีหญ้าหลากหลายชนิดให้เลือกนอกจากนี้ที่ทุ่งหญ้าก็ยังมีฝูงวัวควายของชาวบ้านมาเลาะเล็มหญ้าอีกด้วยนับว่าทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็คือแหล่งอาหารชั้นดีของเจ้าลาและฝูงวัวควายเหล่านั้นแสงแดดอันสดใสในตอนเช้าตรู่สร้างความอบอุ่นให้กับทุกสรรพสิ่งเจ้าปลาทูเลาะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆโดยมีต้นข้าววิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆในบางครั้งเจ้าลาก็จะหยุดเล็มหญ้าและคอยเรียกต้นข้าวอยู่บ่อยๆหากว่าเด็กชายนั้นวิ่งเล่นไกลเกินไปหรือถ้าหากต้นข้าววิ่งเล่นจนเหนื่อยเจ้าลาก็จะเล่านิทานให้ต้นข้าวฟังในตอนแรกต้นข้าวไม่รู้ว่าเจ้าลาพูดภาษามนุษย์ได้จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งวันนั้นพ่อของเขาไม่อยู่บ้านเนื่องจากต้องออกไปล่าสัตว์เพื่อนำมาทำเป็นอาหารทำให้เขาต้องอยู่บ้านกับเจ้าปลาทูเพียงลำพังในตอนกลางคืนต้นข้าวนอนไม่หลับเนื่องจากว่าก่อนนอน
พ่อจะต้องเล่านิทานให้เขาฟังทุกคืนแต่คืนนั้นพ่อไม่อยู่ต้นข้าวจึงนอนกระสับกระส่ายดิ้นไปดิ้นมาอยู่นานจนเจ้าปลาทูสงสัยและเอ่ยถามขึ้นต้นข้าวเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้นอนดิ้นไปดิ้นมาหรือว่าปวดท้องข้าไม่ได้เป็นอะไรข้าแค่อยากฟังนิทานเอ๊ะเจ้าพูดได้ด้วยเหรอเจ้าปลาทูใช่ก็ข้าพูดได้นะสิข้าจะเล่านิทานให้เจ้าฟังก็ได้นะจริงเหรองั้นรีบเล่ามาเลยข้าจะตั้งใจฟังเมื่อเป็นความต้องการของต้นข้าวเจ้าปลาทูจึงเล่านิทานให้ต้นข้าวฟังหลายเรื่องต้นข้าวฟังนิทานอย่างสนุกสนานและในคืนนั้นเขาก็หลับไปอย่างมีความสุขพอต้นข้าวรู้ว่าเจ้าปลาทูพูดได้เขาก็ให้มันเล่านิทานให้ฟังอยู่เสมอเจ้าลาก็เล่าให้ฟังอย่างสนุกสนานนิทานของเจ้าลาปลาทูล้วนมาจากประสบการณ์ในชีวิตของมันเพราะตอนที่มันอยู่กับหญิงชรานั้นมันได้ท่องเที่ยวไปทั่วทุกมุมเมืองตั้งแต่ต้นข้าวได้เจ้าลาปลาทูมาอยู่ด้วยชีวิตของเขาก็ไม่เหงาอีกต่อไปเขารักเจ้าลาปลาทูมากและเจ้าปลาทูก็รักต้นข้าวมากเช่นกันในวันนี้ต้นข้าวพาเจ้าปลาทูเลาะเล็มหญ้าจนตะวันขึ้นสูงแสงแดดเริ่มร้อนแรงเด็กชายจึงได้ชวนเพื่อนลาของเขาไปนอนหลบแดดอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เขานำน้ำที่อยู่ในกระบอกไม้พายออกมาแล้วเทลงในกระทงใบไม้ให้เจ้าลาปลาทูได้กินเสร็จแล้วเขาจึงได้กินน้ำที่เหลือเจ้าลาปลาทูกล่าวขอบคุณที่เพื่อนรักของเขาให้น้ำดื่มพร้อมกับก้มลงดื่มน้ำที่อยู่ในกระทงใบไม้เมื่อกินน้ำจนดับกระหายแล้วทั้งสองก็พากันนอนหลับพักผ่อนและเช่นเคยเจ้าลาก็เล่านิทานให้ต้นข้าวฟังจนกระทั่งเขาพลอยหลับไปต้นข้าวเป็นลูกของผู้นำหมู่บ้านพ่อของเขาชื่อว่านายเข้มส่วนแม่ของต้นข้าวนั้นเสียชีวิตไปเมื่อตอนที่ต้นข้าวมีอายุได้3 ขวบเขาจึงอยู่กับพ่อและลาปลาทูมาจนถึงทุกวันนี้ชีวิตของต้นข้าวและปลาทูดำเนินไปอย่างสงบสุขจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองพากันไปที่ทุ่งหญ้าเหมือนดั่งเช่นทุกวันในหมู่บ้านก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายขึ้นต้นข้าวตกใจมากเสียงเอะอะอะไรกันปะทูดังมาจากหมู่บ้านของเราเลยข้าก็ไม่รู้เราไปดูกันเถอะบางทีอาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในหมู่บ้านของเราก็เป็นได้ต้นข้าวและปลาทูจึงได้พากันวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นระยะทางจากทุ่งหญ้าก็ไม่ไกลมากนักทั้งสองใช้เวลาไม่นานก็มาถึงหน้าหมู่บ้านเมื่อเข้ามาถึงบริเวณของหมู่บ้านแล้วทั้งสองก็ค่อยๆย่องเข้าไปเพราะโดยสัญชาตญาณว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในหมู่บ้านอย่างแน่นอนเจ้าลาปลาทูเดินนำหน้าต้นข้าวเข้าไปในหมู่บ้านอย่างแผ่วเบาและระมัดระวังและมันก็เป็นจริงดังคาดเพราะว่าได้เกิดเหตุร้ายขึ้นในหมู่บ้านจริงๆมีโจรกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำการปล้นผู้คนในหมู่บ้านพวกมันได้เผาทำลายบ้านเรือนและนำของมีค่าไปจนหมดและในตอนนี้ก็มีโจรคนหนึ่งซึ่งกำลังทำการปล้นที่บ้านของต้นข้าวอยู่นายเข้มพ่อของต้นข้าวก็ต่อสู้กับโจรคนนั้นจนสุดชีวิตเพื่อป้องกันทรัพย์สินและชีวิตของตนเองระหว่างที่พ่อของต้นข้าวกำลังต่อสู้กับโจรอยู่นั้นมีจังหวะหนึ่งที่กำลังจะเสียท่าให้กับโจรชั่วต้นข้าวที่เห็นแบบนั้นก็ตะโกนออกไปด้วยเสียงอันดังว่าหยุดนะไอ้โจรชั่วแกจะทำอะไรพ่อข้าพ่อระวังด้วยพูดจบเด็กชายก็กระโจนเข้าใส่เจ้าโจรคนนั้นด้วยความรวดเร็วเจ้าโจรเสียหลักเพราะไม่คิดว่าจะมีเด็กคนไหนกล้าทำแบบนี้
มันจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากพ่อของต้นข้าวมาเป็นต้นข้าวแทนโจรร้ายจับตัวของเด็กน้อยเอาไว้เป็นตัวประกันเพื่อเป็นใบเบิกทางในการหลบหนีพ่อของต้นข้าวพยายามช่วยลูกแต่ไม่สำเร็จเพราะว่าเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ไม่นานโจรกลุ่มนั้นก็สลายตัวและหลบหนีไปในป่าพร้อมกับจับตัวต้นข้าวไปด้วยพ่อจ๋าปลาทูช่วยด้วยต้นข้าวตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ว่าเจ้าโจรคนนั้นก็เอาผ้ามามัดปิดปากของต้นข้าวเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาตะโกนได้พร้อมกับข่มขู่เด็กชายว่าถ้ายังส่งเสียงดังมันจะโยนต้นข้าวลงไปอย่างหน้าผาสูงต้นข้าวกลัวมากจึงจำใจต้องหยุดร้องและยอมเดินตามพวกโจรไปแต่โดยดีเหตุการณ์ปล้นหมู่บ้านในครั้งนี้ทุกคนในหมู่บ้านสูญเสียทรัพย์สินไปมากมายบ้านเรือนก็เสียหายยับเยินพระเจ้าโจรร้ายมันเผาบ้านเรือนชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนแต่ยังโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตคงมีแต่ต้นข้าวเท่านั้นที่ถูกจับตัวไปและมีนายเข้มเพียงคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บเจ้าปลาทูวิ่งพ่านไปมาด้วยความกระวนกระวายเขารู้สึกเป็นห่วงต้นข้าวเป็นอย่างมากคิดจะตามต้นข้าวไปแต่ลำพังแค่ตัวเดียวคงไม่อาจช่วยต้นข้าวได้และหลังจากที่เจ้าลาช่วยนายเข้มและชาวบ้านคนอื่นๆดับไฟที่บ้านเรือนเรียบร้อยแล้วเจ้าลาก็เอ่ยกับนายเข้มว่าเจ้านายป่านนี้ต้นข้าวจะเป็นยังไงบ้างนะเราตามไปช่วยต้นข้าวกันดีกว่าไหมครับเจ้านายต้นข้าวจะต้องปลอดภัยเดี๋ยวเรารีบตามไปช่วยต้นข้าวกันดีกว่านายเข้มสะพายดาบและออกติดตามโจรกลุ่มนั้นแต่เพราะว่านายเข้มถูกโจรร้ายฟันเข้าที่หัวไหล่เขาออกตามโจรนั้นไปได้ไม่เท่าไหร่ก็สลบไปเนื่องจากเสียเลือดมากเพราะแผลที่หัวไหล่ของเขาลึกมากเจ้าลาจึงได้กลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้งเพื่อไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วยนายเข้มและมันตั้งใจว่าจะล่วงหน้าไปช่วยต้นข้าวก่อนปลาทูวิ่งมาถึงหมู่บ้านมันก็แจ้งแก่ชาวบ้านว่าตอนนี้นายเข้มสลบอยู่ในป่าชาวบ้านผู้ชายหลายคนจึงได้ไปแบกร่างของนายเข้มออกมาจากป่ามายังหมู่บ้านเพื่อทำการรักษาส่วนทางด้านต้นข้าวนั้นก็ทั้งหวาดกลัวและเหนื่อยล้าที่สำคัญต้นข้าวคิดถึงและเป็นห่วงพ่อมากเพราะว่าเขาเห็นที่หัวไหล่ของพ่อมีเลือดไหลมาจำนวนมากน่าจะบาดเจ็บจากการต่อสู้กับโจรร้ายอีกอย่างต้นข้าวก็คิดถึงเจ้าลาปลาทูด้วยถ้าหากว่าเขาไม่ได้กลับไปหามันจะมีใครพามันไปเล็มหญ้าที่ทุ่งหญ้าหรือเปล่าพวกโจรได้พาต้นข้าวเดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆโดยไม่หยุดพักเขาทั้งเหนื่อยและหิวโหยแทบก้าวขาไม่ออกแต่ว่าระหว่างทางนั้นต้นข้าวได้แอบหักกิ่งไม้เอาไว้เป็นระยะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เพราะเขาไม่สิ้นความหวังต้นข้าวคิดว่ายังไงต้องมีคนตามมาช่วยเขาอย่างแน่นอนเจ้าโจรกลุ่มนั้นพาต้นข้าวเดินไปโดยไม่หยุดพักเป็นเวลา1 วันกับอีก1 คืนในที่สุดก็มาถึงชุมโจรที่อยู่ใจกลางป่าลึกหนึ่งในโจรนั้นได้นำตัวเขาไปขังไว้ในคอกม้าและนำน้ำกับอาหารเพียงเล็กน้อยมาให้เขากินพอประทังชีวิตเท่านั้นต้นข้าวกินอาหารที่พวกโจรนำมาให้เพื่อบรรเทาความหิวและอีกอย่างเขาจะได้มีเรี่ยวแรงในการหลบหนีต้นข้าวเองก็ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่เท้าจากการเดินที่แสนหนักหน่วงแต่ถึงแม้เขาจะเจ็บและหวาดกลัวขนาดไหนเขาก็มีสติและสังเกตเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวต้นข้าวพบว่าที่นี่เป็นชุมชนอย่างแน่นอนรอบๆบริเวณชุมชนแห่งนี้มีป่าไม้และหน้าผาล้อมรอบพวกมันมีกันทั้งหมด10 คนเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในวัยชกาลทั้งหมดและมันมีหัวหน้า1 คนชื่อว่าเสือมัน
ในตอนแรกเสือมันไม่พอใจลูกน้องเป็นอย่างมากที่จับตัวต้นข้าวมาเพราะมันเกรงว่าจะมีคนตามมาช่วยเด็กชายแต่พอลูกน้องอธิบายว่าจำเป็นต้องจับตัวต้นข้าวมาเป็นตัวประกันเสือมันก็เลยเข้าใจก็ดีเหมือนกันจับมันมาก็ดีข้าจะได้นำตัวมันไปสังเวยแก่เทพโจรอีก3 วันก็จะเป็นวันแรม15 ค่ำแล้วพอได้ยินเช่นนั้นต้นข้าวก็กลัวจนตัวสั่นเพราะเขาเคยได้ยินนายเข้มพ่อของเขาเล่าให้ฟังว่าพวกโจรมันนับถือเทพแห่งโจรและมักจะนำเลือดและหัวใจของมนุษย์ไปเส้นสังเวยแก่เทพที่นับถือต้นข้าวได้แต่ภาวนาขอให้พ่อรีบมาช่วยก่อนวันแรม15 ค่ำด้วยใจอันระทึกต้นข้าวนอนหนาวเหน็บอยู่ในคอกม้าอย่างอ่อนแรงแผลที่เท้าก็ยังปวดหนึบเขาได้น้ำที่พวกโจรนำมาให้เขาดื่มล้างหน้าและทำความสะอาดแผลทางด้านเจ้าปลาทูนั้นหลังจากที่มันไปตามให้คนมาช่วยนายเข้มไปรักษาคนในหมู่บ้านแล้วมันก็เริ่มออกตามหาต้นข้าวมันใช้จมูกที่ว่องไวต่อกลิ่นสูดดมหากลิ่นของต้นข้าวและใช้สายตาอันแหลมคมของมันสังเกตหาร่องรอยต่างๆที่พวกโจรอาจจะทิ้งเอาไว้และในที่สุดมันก็พบร่องรอยของกิ่งไม้ที่ต้นข้าวได้หักเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เจ้าลาปลาทูกู่ร้องในใจด้วยความหลิงโลดมันรีบเดินตามสัญลักษณ์ที่ต้นข้าวทำเอาไว้ในทันทีเจ้าปลาทูนึกชื่นชมในความฉลาดและกล้าหาญของต้นข้าวมันทั้งดมกลิ่นและสังเกตสัญลักษณ์เหล่านั้นไปเรื่อยๆและไม่ยอมให้ละสายตาแต่ทว่าหนทางที่ไปหาต้นข้าวนั้นไม่ได้ง่ายเลยมันเต็มไปด้วยขวากหนามหินแหลมคมใบไม้ที่มีพิษและเห็ดพิษที่เพียงแค่สัมผัสก็อาจจะเป็นอันตรายได้เจ้าลาปลาทูต้องใช้ความระมัดระวังและช่างสังเกตเป็นอย่างมากและมันก็ไม่ลืมทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้นายเข้มผู้เป็นเจ้านายของมันได้รับรู้ด้วยเพื่อจะได้มาตามหาและจับโจรกลุ่มนี้ไปส่งให้กับทางการเพื่อให้พวกมันได้รับโทษทันเจ้าลาปลาทูเดินทางต่อไปด้วยความยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยผ่านป่าเขาและหุบเขาด้วยหัวใจที่ร้อนรุ่มเพราะมันคิดถึงและเป็นห่วงต้นข้าวอย่างมากแต่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตรายขนาดไหนเจ้าลาก็ไม่เคยคิดที่จะท้อถอย1 วันกับอีก1 คืนที่เจ้าลาปลาทูเดินทางโดยไม่หยุดพักในที่สุดมันก็มาถึงรังโจรสายตาของมันสอดสายมองหาต้นข้าวทันทีและมันก็มองเห็นเพื่อนรักของมันต้นข้าวถูกขังเอาไว้ในคอกม้าท่าทางของเด็กชายหวาดกลัวและหิวโหยเจ้าลาปลาทูจึงค่อยๆย่องเข้าไปที่คอกม้าในตอนนี้พวกโจรกำลังนอนหลับกลางวันอยู่เพราะคิดว่าอยู่ในชุมโจรคงไม่มีใครกล้าบุกรุกเข้ามาและไม่ได้วางเวรยามเอาไว้เจ้าปลาทูจึงสามารถเข้าไปหาต้นข้าวบริเวณคอกม้าได้โดยที่พวกโจรไม่เห็นต้นข้าวเป็นอย่างไรบ้างข้ามาช่วยเจ้าแล้วปลาทูในที่สุดเจ้าก็มาช่วยข้าหวาดกลัวมากเลยรู้หรือไม่ว่ามันจับข้ามาสังเวยให้กับเทพแห่งโจรเจ้าปลาทูปลอบใจต้นข้าวอยู่นานก่อนจะส่งขนมที่ต้นข้าวชอบกินให้เขามันห่อขนมก้อนนั้นมาด้วยเพราะมันรู้ว่าต้นข้าวชอบกินขนมชนิดนี้ที่สุดทุกครั้งที่ต้นข้าวผิดหวังหรือหวาดกลัวพอได้กินขนมชนิดนี้ก็รู้สึกดีขึ้นเด็กน้อยจึงกินขนมชิ้นนั้นอย่างอร่อยพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เสือมั่นจะนำเขาไปสังเวยแก่เทพแห่งโจรคืนนี้น่ะสินะที่เป็นวันแรม15 ค่ำไม่ต้องกลัวนะข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรเจ้าได้อีกอย่างคนในหมู่บ้านจะต้องตามมาช่วยเราอย่างแน่นอนแค่ข้าได้เห็นหน้าเจ้าและได้กินขนมก้อนนี้ก็ไม่มีกลัวสิ่งใดอีกแล้ว
หลังจากที่ต้นข้าวกินขนมหมดแล้ว เจ้าลาปลาทูก็เริ่มสำรวจคอกไม้นั้น เพื่อหาทางนำตัวต้นข้าวออกมา แต่ถ้าว่าคอกที่เป็นไม้กั้นอย่างนั้นมันแข็งแรงและแน่นหนาเกินไป เจ้าลาปลาทูไม่สามารถใช้ฟันแทะคอกไม้อันนั้นออกได้ มีทางเดียวก็คือ จะต้องเอาลูกกุญแจมาไขเท่านั้น ลูกกุญแจน่าจะอยู่กับเสือมั่นหัวหน้าของพวกมัน ถ้าอย่างนั้น เจ้าอยู่ในนั้นไปก่อนนะ ไม่ต้องกลัวข้าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ในเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ทางต้นข้าวและเจ้าลาปลาทูก็ยังคงทำได้แค่เพียงรอให้นายเข้มและคนในหมู่บ้านมาช่วยเท่านั้น เพราะอย่างน้อยตอนนี้ชีวิตของต้นข้าวก็ยังปลอดภัยจนกว่าจะถึงคืนนี้ ในตอนเย็นเสือมั่นได้ให้ลูกสมุนของมันนำข้าวและน้ำมาให้ต้นข้าวได้กิน เขาจึงแบ่งข้าวและน้ำให้เจ้าลาปลาทูด้วยครึ่งหนึ่ง สองสหายลงมือกินข้าวเพื่อจะได้มีแรงในตอนหลบหนีทางด้านนายเข้มนั้นด้วยใจที่มีความเป็นห่วงลูกชาย หลังจากที่ทานยาสมุนไพรบรรเทาอาการเจ็บปวดและห้ามเลือดแล้วเขาก็ขอแรงชาวบ้านที่เป็นชายชะกันหลายสิบคนรวมทั้งมีชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นมาร่วมด้วยติดตามร่องรอยที่ต้นข้าวและเจ้าปลาทูทำเอาไว้เพื่อไปช่วยลูกจับโจรกลุ่มนั้นส่งทางการโดยร่องรอยของเส้นทางที่ต้นข้าวและเจ้าลาทิ้งไว้นายเข้มและกลุ่มชาวบ้านสามารถติดตามไปถึงรังโจรได้อย่างง่ายดายพวกเขามาถึงรังโจรในตอนพลบค่ำพอดีพวกชาวบ้านได้กระจายตัวออกล้อมชุมโจรเอาไว้คบไฟในชุมโจรถูกจุดขึ้นสว่างไสวพวกโจรนับ10 คนก็ล้อมวงกินเหล้าพวกมันทำการเฉลิมฉลองเนื่องจากว่าคืนนี้จะมีพิธีการเส้นสังเวยเทพแห่งโจรพวกโจรชั่วไม่ได้รู้ตัวเลยว่าในตอนนี้ได้ถูกชาวบ้านล้อมเอาไว้ทุกทิศทางแล้วนายเข้มได้ส่งสัญญาณให้ชาวบ้านซุ่มดูพวกมันอย่างเงียบๆก่อนที่เขาจะนำเห็ดพิษที่เก็บมาระหว่างทางเอาใส่ไว้ในไหเหล้าของพวกมันขณะที่พวกมันเผลอด้วยความประมาทและชะล่าใจพวกโจรไม่คิดว่าจะมีใครมาถึงรังของพวกมันจึงไม่ทันระวังตัวไม่มีการวางเวรยามทางใดทั้งสิ้นจึงทำให้นายเข้มนำเห็ดพิษหย่อนลงในไหของพวกมันได้อย่างง่ายดายและพวกมันก็กินเหล้าที่ผสมเห็ดพิษลงไปและสลบสลายไม่ได้สตินายเข้มเมื่อเห็นว่าพวกมันหลับกันหมดแล้วก็ส่งสัญญาณให้ชาวบ้านเข้าไปจับโจรพวกนั้นมัดเอาไว้และนำกุญแจที่ผูกอยู่ที่เอวของเสือมั่นไปไขคอกม้าเพื่อนำตัวของต้นข้าวออกมาต้นข้าวปลอดภัยแล้วลูกพ่อจ๋าขอบคุณมากจ้ะขอบใจเจ้าด้วยนะเจ้าปลาทูต้นข้าววิ่งไปกอดนายเข้มเอาไว้และนั่งลงกอดคอเจ้าปลาทูด้วยความดีใจเขาดีใจและไม่ผิดหวังที่มีเจ้าปลาทูเป็นเพื่อนเพราะแม้ในวันที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเจ้าปลาทูก็ไม่เคยทอดทิ้งกว่าพวกโจรเหล่านั้นจะได้สติก็เป็นเวลารุ่งเช้าชาวบ้านจับพวกมันมัดเอาไว้และพอรุ่งเช้าก็ออกเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความโล่งใจและนอกจากจะได้ตัวโจรที่เข้าปล้นหมู่บ้านนับ10 คนแล้วพวกชาวบ้านยังได้ทรัพย์สินที่พวกมันปล้นไปคืนมาทุกอย่างด้วยเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วนายเข้มก็แจ้งยังทางการเพื่อมานำตัวของพวกโจรชั่วเหล่านี้ไปรับโทษทันที่มันก่อไว้โจรร้ายที่เที่ยวปล้นชาวบ้านไปทั่วก็ได้ถูกจับกุมจนหมดต่อไปนี้ชาวบ้านทุกคนก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขและปราศจากความหวาดระแวงทางการและชาวบ้านได้มอบรางวัลและความชื่นชมให้แก่เด็กชายต้นข้าวและเจ้าลาปลาทูที่มีความกล้าหาญเฉลียวฉลาดรู้จักทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้จนชาวบ้านตามไปถึงรังโจรได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วสามารถจับโจรได้หมดทุกคนโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรางวัลที่เด็กชายต้นข้าวได้รับและเจ้าปลาทูได้รับนั้นคือเหรียญกล้าหาญ
ทั้งต้นข้าวและเจ้าปลาทูก็ภูมิใจที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ชาวบ้านได้จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ให้กับต้นข้าวและปลาทูและได้บอกให้เด็กทุกคนเอาต้นข้าวเป็นตัวอย่างความฉลาดและกล้าหาญต้นข้าวและเจ้าปลาทูนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเด็กๆในหมู่บ้านมักจะมาเล่นกับต้นข้าวและฟังนิทานจากประสบการณ์จริงของเจ้าปลาทูอยู่เสมอซึ่งเจ้าปลาทูก็ได้ให้ข้อคิดแก่เด็กๆเหล่านั้นว่าความกล้าหาญมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนควรมีและควรมอบให้แก่กันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในทุกๆเช้าเจ้าปลาทูและต้นข้าวจะพาเด็กๆในหมู่บ้านออกไปวิ่งเล่นที่ทุ่งหญ้าเป็นประจำเด็กๆทุกคนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานอยากจะมีเพื่อนรักที่สนิทมากๆเหมือนต้นข้าวกับเจ้าปลาทูบ้างหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีโจรมาปล้นหมู่บ้านในแถบนี้อีกเลยเนื่องจากว่าถูกจับไปหมดแล้วนั่นเองเด็กชายต้นข้าวได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกับเจ้าปลาทูต้นข้าวได้แต่งงานมีครอบครัวและมีลูกชาย1 คนส่วนเจ้าปลาทูนั้นก็ยังอยู่กับต้นข้าวมันมักจะเล่านิทานให้ลูกชายของต้นข้าวฟังเสมอๆถึงแม้ว่าทั้งสองสหายจะเติบโตและมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองแต่ว่าทั้งสองต่างก็ยังยึดมั่นในมิตรภาพที่สวยงามและเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป